สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่องของลุงมาวินกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Great Architect วันนี้ก็เดินทางเข้ามาสู่ EP ที่2กันแล้วนะครับก่อนจะรับชมรับฟังก็ฝากช่องทางการให้กำลังใจช่องของลุงด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องของลุงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับครับพร้อมแล้วก็มาลองฟังเรื่องของ Great Architect ที่ลุงจะเล่าให้ฟังในวันนี้กันนะครับสำหรับ Great Architect ที่ลุงจะนำมาเล่าในวันนี้เขาเป็นหนึ่งในสถาปนิกผู้ก่อตั้งโรงเรียนสถาปัตยกรรม Bauhaus ครับถ้าพูดถึงโรงเรียน Bauhaus สำหรับนักศึกษาสถาปัตย์หรือว่านักเรียนสายออกแบบก็คงจะต้องนึกถึงชื่อนี้เป็นชื่อแรกอย่างแน่นอนครับนั่นก็คือ Walter Gropius ใช่ครับ Great Architect ที่ลุงจะนำมาเล่าวันนี้ก็คือ Walter Gropius Walter Gropius ผู้ริเริ่มโรงเรียน Bauhaus และจุดประกายสถาปัตยกรรมยุคโมเดิร์นหนึ่งในสถาปนิกที่เป็นที่จดจำมากที่สุดในศตวรรษที่ 20 วอเตอร์ โกลเปียสเป็นบิดาแห่งสถาปัตยกรรมยุคโมเดิร์นและผู้ก่อตั้ง Bauhaus โรงเรียนเฉพาะทางเกี่ยวกับศิลปะสถาปัตยกรรมมัณฑนศิลป์และออกแบบผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการออกแบบจนกระทั่งจบกระบวนการออกแบบครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก Bauhaus นะครับ Bauhaus เป็นโรงเรียนสอนสถาปัตยกรรม The School of Design ในเยอรมันเป็นสถาบันการศึกษาที่รวม2โรงเรียนเดิมที่เมืองไวน์มาคือโรงเรียนออกแบบและโรงเรียนศิลปะประยุกต์เข้าเป็น The Bauhaus โดยสถาปนิกชื่อดังวอลเตอร์ โกลเปียสในปีคศ1919ถึง1930นะครับมีครูสอนศิลปะสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงหลายคนมารวมกันที่นี่เน้นการรวมศิลปะและอุตสาหกรรมเข้าด้วยกันเป็นหลักสูตรของวิชาศิลปะและศิลปะอุตสาหกรรมในชีวิตประจำวันโดยมีสถาปัตยกรรมเป็นตัวเชื่อมประสานโดยโรงเรียนนั้นมาสิ้นสุดในช่วงที่พรรคนาซีปกครองเยอรมันและเหล่าบรรดาสถาปนิกและครูอาจารย์ของบาวเฮาได้อพยพหนีไปอยู่อเมริกาสำหรับประวัติชีวิตของวอลเตอร์ โกลเปียสเขาเกิดเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 1883 ที่เมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนีเขามีชีวิตที่เรียบง่ายเหมือนคนทั่วไป โดยเริ่มต้นการเป็นสถาปนิกตามบริษัทต่างๆ เพื่อสั่งสมประสบการณ์ และเคยเป็นทหารในสงครามโลกมาเกือบ 4 ปี เมื่อสงครามสิ้นสุดลง เขาก็ได้รับรางวัลเกียรติยศระดับสูงของทหารเยอรมันหรือ Iron Cross มาครอบครองในขณะที่เขากำลังศึกษาปริญญาตรีด้านสถาปัตยกรรมในปีสุดท้ายเขาได้พักการเรียนและในอีก1 ปีให้หลังเขาจึงเริ่มทำงานกับปีเตอร์เบิร์นผู้ก่อตั้งสมาคมดอยช์แวกบุนซึ่งการทำงานครั้งนี้ก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญของวอลเตอร์ โกลเปียสเพราะเขามีความสนใจในสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับเครื่องกลและอุตสาหกรรมในยุคใหม่เป็นพิเศษซึ่งก็พอเหมาะพอเจาะกับที่ปีเตอร์เบิร์นก็เป็นสถาปนิกผู้มากประสบการณ์ในด้านนี้อีกด้วยโดยในช่วงที่ว่านี้เขามีเพื่อนร่วมงานเป็นเลอ คอร์บูซิเยร์และมิส ฟานเดอโร2 สถาปนิกผู้โด่งดังในยุคโมเดิร์นโดยผู้ริเริ่มแนวคิดโมเดิร์นก็คือวอลเตอร์ โกลเปียสเองอาคารที่มีรูปลักษณ์เรียบง่ายและมีรูปแบบตรงไปตรงมาคล้ายกับโรงงานอุตสาหกรรมแต่ก็ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนักเพราะมีการนำแสงธรรมชาติรวมทั้งศาสตร์ศิลปะด้านอื่นๆมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบร่วมด้วยและในปี 1911 เขาและอดอล์ฟ เมเยอร์ได้ออกแบบ ฟากุส แฟคทอรี่ซึ่งเป็นโรงงานผลิตรองเท้าที่มีฟาสาดเป็นกระจกและเหล็กเกือบเท่าความสูงของอาคารมันเป็นอาคารรูปทรงคล้ายกล่องใสที่พื้นที่ภายในและภายนอกอาคารมีความกลมกลืนซึ่งกันและกันซึ่งถือเป็นอาคารยุคบุกเบิกสถาปัตยกรรมสไตล์โมเดิร์นอย่างแท้จริงเลยทีเดียวและต่อมาในปี 1919 เขาได้รับตำแหน่งอาจารย์ที่ Grand Ducal Section School of Art and Craft ในเมืองไวมาประเทศเยอรมนีซึ่งภายหลังถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Bauhaus จากปีที่เขาดำรงตำแหน่งจนถึงปี 1933 Bauhaus กลายเป็นโรงเรียนด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปและยังจุดประกายโรงเรียนด้านศิลปะอื่นๆรวมทั้งสถาปัตยกรรมยุคโมเดิร์นขึ้นอีกด้วยแต่ Bauhaus
ก็เริ่มมีสถานการณ์ที่แย่ลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2อาคารบางส่วนโดนระเบิดและถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ส่วนวอลเตอร์โกลเปียสก็อพยพไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและเสียชีวิตลงที่นั่นซึ่งจะเห็นได้ว่าสถาปัตยกรรมหลายแห่งของสหรัฐอเมริกาได้รับอิทธิพลจากทางบาวเฮาส์และมีอาคารสไตล์โมเดิร์นมากที่สุดโดยเขายังเป็นอาจารย์สอนสถาปัตยกรรมที่มหาลัยฮาร์วาร์ดอีกด้วยสำหรับโรงงาน Fargus Factory เป็นอาคารแรกๆที่ถูกจัดว่าเป็นสถาปัตยกรรมยุคโมเดิร์นซึ่งออกแบบโดยวอลเตอร์โกลเปียสและอดอล์ฟเมเยอร์เขาต้องการเปลี่ยนโรงงานธรรมดาให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยการใช้ฟาสาดกระจกขนาดใหญ่และหลังคาแฟลตรูฟโดยที่ Fargus Factory ประกอบไปด้วยฟังก์ชันต่างๆมากมายเช่นโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตที่เก็บของและอาคารสำนักงานและฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดที่วอลเตอร์โกลเปียสมีส่วนร่วมคืออาคารสำนักงานเป็นอาคารที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากอาคารอื่นในสมัยนั้นโดยในสมัยนั้นเห็นได้ชัดเพราะเขาเลือกใช้หลังคาแฟลตรูฟและเป็นอาคาร3ชั้นที่มีฟาสาดเห็นกระจกและอิฐพันรอบอาคารมากไปกว่านั้นยังคงใช้เสาคอนกรีตเสริมเหล็กแทนการใช้ผนังรับน้ำหนักแบบสมัยก่อนอีกด้วยซึ่งแม้ว่าโครงสร้างอาคารและส่วนสถาปัตยกรรมของ Fargus Factory จะแล้วเสร็จในปี 1911 แต่หากว่าการตกแต่งภายในกลับเสร็จสมบูรณ์ในปี 1925 โดยอาคารแห่งนี้กลายเป็น UNESCO World Heritage Site ในปี 2011 เพราะเป็นอาคารที่จุดประกายสถาปัตยกรรมยุคโมเดิร์นในยุคแรกๆจากการใช้องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่เรียบง่ายเช่นอาคารรูปทรงสี่เหลี่ยมฟาสาดจากกระจกกับเหล็กและมีการเชื่อมโยงสเปซภายในและภายนอกไม่มีการปิดกั้นพื้นที่เป็นส่วนตัวชัดเจนเหมือนอาคารอื่นๆซึ่งในภายหลังการออกแบบเช่นนี้จึงกลายมาเป็นลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมยุคโมเดิร์นนั่นเองบาวเฮาส์โรงเรียนสอนด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับวงการสถาปัตยกรรมในขณะนั้นซึ่งแต่เดิมบาวเฮาส์ตั้งอยู่ที่เมืองไวมาต่อมาจึงย้ายไปที่เมืองเดชชาวเยอรมนีซึ่งวอเตอร์โกลเปียสถือโอกาสในการย้ายโรงเรียนนี้ออกแบบอาคารเรียนขึ้นมาใหม่โดยที่สะท้อนแนวคิดทางด้านการศึกษาผ่านการออกแบบการเลือกใช้วัสดุและการสร้างสเปซภายในอาคารในบาวเฮาส์ประกอบไปด้วย3อาคารเชื่อมต่อกันซึ่งแบ่งออกเป็นอาคารเรียนหอพักนักศึกษาและบุคลากรห้องประชุมสำนักงานซึ่งเมื่อมองจากมุมมองข้างบนผนังอาคารจะคล้ายกับใบพัดเครื่องบินซึ่งการผลิตส่วนใหญ่ของประเทศเยอรมนีมักมาจากโรงงานอุตสาหกรรมในเมืองเดชชาวที่ตั้งของบาวเฮาส์นี่เองบาวเฮาส์ได้รับแรงบันดาลใจจากโปรเจกต์ Fargus Factory เช่นกันด้วยการมีฟาสาดจากกระจกเกือบเต็มพื้นที่ซึ่งเมื่อมองจากภายนอกจะรู้สึกราวกับอาคารแห่งนี้เคลื่อนไหวอยู่ตลอดและยังใช้หลังคาแฟลตรูฟรวมทั้งใช้โครงสร้างอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กและอิฐในบางจุดอีกด้วยซึ่งแม้ว่าวอเตอร์โกลเปียสจะเสียชีวิตในปี 1969 แต่หากว่าแนวความคิดทางสถาปัตยกรรมและบาวเฮาส์ที่เขาได้สร้างไว้กลายเป็นลักษณะสำคัญของสถาปัตยกรรมสมัยใหม่หรือที่เรียกว่าโมเดิร์นิสต์สืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนานเป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสถาปัตยกรรมในยุคต่างๆและทิ้งร่องรอยสถาปัตยกรรมที่ส่งผลต่อการออกแบบจวบจนถึงทุกวันนี้ขอขอบคุณบทความดีๆจาก www.designsomething.com ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Great Architect วันนี้ซึ่งเราได้เล่าถึงความเป็นมาเป็นไปของ Walter Gropius ผู้ริเริ่มการก่อตั้งโรงเรียนบาวเฮาส์และถือได้ว่าเป็นผู้ริเริ่มสถาปัตยกรรมยุคโมเดิร์นอีกหนึ่งคนที่นักเรียนสายออกแบบหรือว่าสายสถาปัตย์รู้จักกันอย่างดีเพราะว่าได้ศึกษาประวัติและความเป็นมาของ Walter Gropius กันมาอยู่แล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่า
ทุกคนที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็จะได้รับความรู้กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับครับสำหรับรายการ Great Architect วันนี้ ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ